จากนักตกปลาสิกลายเป็นผู้ประสบภัยบ่วะเนี่ยพี่หัวใจมากแค่งปัญหาเกิดครับมาตกปลาขนาดว่าเช็คกู้ตู้มาแล้วครับ